ที่5จะพาไปชมขั้นตอนวิธีทำการวางไม้เปลือกเรือชิ้นแรกของการขึ้นโครงสร้างลำเรือของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ซึ่งในขั้นตอนนี้มีความสำคัญอย่างมากที่ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดของการผลิตสวัสดีครับผมชเวงโลจเจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกันฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้
เราก็จะได้แนวขอบของการขึ้นโครงสร้างลำเรือของ Sovereign of the Sea เสร็จสมบูรณ์คลิปถัดไปจะเป็นตอนที่ 6 จะพาไปชมขั้นตอนของการเจาะหาแนวปืนของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ซึ่งจะมีขั้นตอนของการผลิตอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกัน มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้